นักดนตรีสาย cover ต้องกรี๊ดกับสิ่งนี้แน่นอนครับเพราะตอนนี้มีแอปพลิเคชันใหม่ที่สามารถที่จะตัดเสียงร้องเสียงกลองเสียงเบสออกได้แล้วนะครับเป็นแอปอะไรเรามาดูกันเลยครับและนี่ก็คือแอปพลิเคชัน Moises นั่นเองนะครับทุกคนลองโหลดเข้ามาดูนะครับแล้วกดเข้าไปหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคราวนี้ผมลองโหลดเพลงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะโหลดหลายได้หลายแบบเลยนะครับคือโหลดจากURL นะครับเป็นลิงก์เข้ามาก็ได้นะครับหรือทาง iTunes นะครับหรือว่าในไฟล์แอปของเรานะครับคราวนี้เราก็มาเลือกเพลงนะครับใน YouTube นะครับขออนุญาตใช้เพลงที่แต่งเองแล้วกันนะครับจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์เสียงหายไปนะครับกด Copy เสร็จปั๊บออกมาครับกลับเข้าไปที่แอปนะครับแล้วก็ Import URL นะครับมันก็ฉลาดพอที่จะมาวางให้เราเลยนะครับแล้วก็กด Process Mediaแต่อย่างที่บอกนะครับผมโหลดไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าไปในเพลงได้เลยนะครับโดยในแอปจะบอกคีย์ให้ด้วยนะครับว่าเป็นคีย์อะไรอยู่คอร์ดอะไรอยู่นะครับแล้วก็มีบอกความเร็วของเมโทรนอมนะครับเราจะพิทเสียงไปก็ได้นะครับสุดยอดมากๆครับคราวนี้เราข้ามไปถึงตอนที่เครื่องดนตรีมากันเต็มๆแล้วนะฮะแล้วคราวนี้เราลองกดเพลย์ดูเนี่ยนะฮะเอาเสียงร้องออกเรียบร้อยนะครับเอาเสียงกลองออกครับเสียงเบสออกนะครับเสียงอื่นๆนะฮะโหเรียกได้ว่าเป็นแอปที่สุดยอดมากๆครับแต่บางฟีเจอร์นะครับเราก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับต้องจ่ายเงินนะครับอย่างเช่นฟีเจอร์ที่จะเอาเสียงคลิกเข้ามานะครับในการทำแทร็กที่เอาไว้อัดเสียงนั่นเองนะครับเราก็ต้องอัปเกรดเป็นพรีเมียมนะครับซึ่งรายเดือนก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับกับความเรียกว่าง่ายขนาดนี้นะครับเดือนละ120บาทหรือว่ารายปี 1,220 บาทตรงนี้นะครับแล้วสมมุติว่าผมแฮปปี้แล้วนะครับก็คือเพียงแค่เอากลองออกเท่านั้นนะครับผมก็สามารถที่จะกด Export Mix ออกมาได้เลยนะครับพอ Export เสร็จก็สามารถแชร์ไปได้หลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE เป็นเซฟไว้ในไฟล์ได้หมดเลยนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะครับกับแอปพลิเคชันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนักดนตรีได้รู้กันด้วยแล้วก็ช่วยกดไลค์เพจกด Subscribe YouTube ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมทิงเปอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ